ชมไปเลยเฮ้ยระวังพญาไฟเฮ้ยน่ากลัวมากแม่ระวังกระทิงนะมันมีชีวิตมาเฮ้ยกระทิงหูแล้วเฮ้ยกระทิงเขาใหญ่กระทิงเขาใหญ่